วันนี้พาไปดูบรรยากาศงานวันไหลหรืองานวันสงกรานต์ของบ้านบางสะเสร่ตำบลบางสะเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะซึ่งเขาจัดขึ้นในวันที่ 20 เมษายนของทุกปีนะคะบรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้ก็จะมีขบวนแห่พระพุทธรูปรอบหมู่บ้านแล้วก็ผ่านมาตลาดเช้าตลาดค่ำนะคะและการจราจรก็ยังไม่ได้ติดขัดยังไม่ได้หนาแน่นนะคะเพราะว่าผู้คนยังไม่ได้ออกมาเล่นน้ำมากมายเท่าไหร่นักก็สังเกตสองข้างทางที่เราขับรถผ่านไปก็จะมีผู้คนบางส่วนออกมาเล่นน้ำแล้วก็บางส่วนก็เตรียมสถานที่กันอยู่นะคะเราจะขับไปเรื่อยๆค่ะเริ่มจากหน้าตลาดค่ำของบ้านบางสะเสร่นะคะไปชมบรรยากาศผ่านหมู่บ้านออกไปจนกระทั่งถึงถนนเลียบชายหาดบางสะเสร่นะคะว่าบรรยากาศในช่วงเช้าก่อนที่ผู้คนจะออกมาเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยจะเป็นยังไงแต่ในช่วงบ่ายคล้อยหรือช่วงค่ำนี่รับรองได้เลยนะคะถนนสายนี้เต็มไปด้วยผู้คนแล้วก็รถราต่างๆที่มาเล่นน้ำสงกรานต์กันนะคะการจราจรหนาแน่นค่ะใช้การเดินอย่างเดียวเพราะว่าขับรถผ่านไม่ได้แม้กระทั่งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะคะการเล่นสาดน้ำสงกรานต์ของผู้คนที่นี่นะคะก็จะมีทั้งสองฝั่งถนนเลยค่ะสองข้างทางนะคะเพราะว่าบ้านบางสะเสร่เนี่ยเขาจะมีถนนหลักอยู่ถนนเดียวตั้งแต่เข้ามาจากถนนสุขุมวิทหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข3เข้ามาแล้วก็ผ่านตลาดค่ำขับไปเรื่อยๆผ่านตลาดเช้าแล้วก็ไปที่ถนนเลียบชายหาดบางสะเสร่นะคะสองข้างทางจะเต็มไปด้วยผู้คนที่เล่นน้ำสงกรานต์กันนะคะส่วนใครที่ไม่ได้มาในปีนี้หรือไม่เคยมาเล่นน้ำในวันไหลที่บางสะเสร่นี่ก็โอกาสหน้านะคะปีหน้าฟ้าใหม่วันที่ 20 เมษายนของทุกปีนะคะมาเที่ยวงานวันไหลหรือมาเล่นน้ำสงกรานต์ที่บ้านบางสะเสร่ตำบลบางสะเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีกันนะคะ